ให้เสียงภาษาไทยโดยเอเลเจเกอร์มาจังอะไรวะเฮ้นายต้องใช้วิธีนี้อะไรไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวไม่ดูเลยโน้ตต่อดีกว่าเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยปืนดาบเหลือฉันเดี๋ยวเครื่องบินคนเดียวสิเนาะช่วยเชื่อได้ไหมนี่ดีกว่านี่ดีกว่ามาที่ไหนเขาทำอะไรกันดิรอด้วยนี่ก่อนดีกว่าหุบสมบัติฉันขอได้ไหมฉันขอนะอดขอเนาะใครให้เลยฮะแล้วฆ่าพวกซอมบี้เหลือแกคนเดียวแล้วตายจ้าตายได้แล้วส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแค่นี้นะครับถ้าอยากให้ภาคเสียงอะไรก็เม้นบอกเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ